คือจะบอกว่าเขาเป็นกำลังใจในการมาทำงานรู้ปะเวลามีเธอมันจะแบบมันจะเหมือนมีเพื่อนคุยตลอดเวลาแบบมีอะไรแล้วก็เธอเนี่ยนายขี้เมาแล้วฉันก็นั่งฟังหมายถึงว่าหลิงจะพูดสั้นๆน่ะนางหลิงก็ไม่รู้ว่านางจะสนุกไหมแต่เราก็จะแบบสนุกเปิดเผยที่นี่เลยสนุกจริงเหรอมันรู้สึกแบบใช่ไหมเธอใช่ไหมนี่แล้วพี่หนิงก็จะตอบแค่อ๋อเหรอต้องขอบคุณจริงๆที่แบบพี่หลิงแบบเกิดมาเป็นพี่หลิงแล้วแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ทำให้เราแบบอยู่ด้วยกันได้จนถึงปัจจุบันนึกออกว่ามีความสุขมากเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะบทบาทต่อไปอยากจะเล่นอะไรถ้าเลือกได้อยากเล่นคอมเมดี้อ่ะจริงอยากเล่นเหมือนเนี่ยน้ำตากับมันเทพพี่ชาวีค่ะแล้วพี่ชาวีจะใส่สูทลงมาทะเลทำไมอะไรไม่ใครอยากเป็นอารยาบ้างเหรออารยาก็เล่นได้แล้วเนี่ยให้คนเนี้ยเป็นโชลี่และนี่เป็นอารยาเคยดูเปล่าแวบเดี๋ยวเขาส่งให้ดู 12,000 ที่นั่งที่ Impact Arena รู้สึกเป็นยังไงบ้าง Oh my god หนูเพิ่งดูว่ามัน 12,000 ที่นั่งนั้นน่ะอยากทำให้เต็มที่อ่ะนี่แอบกังวลใจแฟนๆดูอยู่ก็จะรู้ว่าหลิงเป็นคนที่แบบว่าร่างกายปฏิเสธร้องเพลงแล้วก็เต้นสุดๆคือหลิงสามารถหมุนร่างกายได้แต่ว่าหน้าตายแบบว่าจิตลอยกลับบ้านไปแล้ว Special guest จัดวันเลิศมีคนที่หลิงชอบมากคนหนึ่งค่ะไม่บอกอันนี้ยังไม่รู้หรอใช่โอเคแล้วหลิงเชื่อว่าคนนั้นทุกคนอยากเจอจริงไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะสวัสดีค่ะ Series Society อยู่กับลิงหนิงควองค่ะออมกนภัทรนะคะจากซีรีส์เพียงเธอค่ะวันที่หลังกล้องหน้าชื่นตาบานมากที่สุดเทปหนึ่งจริงคนชอบหลิงออมกันเยอะมากเลยขอบคุณค่ะคำถามแรกเลยเพียงเธอมาถึงโค้งกลางๆท้ายๆแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะรู้สึกเวลามันผ่านไปไวมากจากถ่ายทำตั้งแต่ก่อนเวิร์กช็อปถ่ายทำแล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ใกล้จะจบแล้วก็รู้สึกว่าแอบใจหายนิดนึงแล้วก็รู้สึกดีใจมากค่ะที่แฟนๆสนับสนุนเพียงเธอด้วยก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะใช่ค่ะขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับออมก็รู้สึกว่าก็จริงเวลามันผ่านมาไวมากแล้วเราก็ได้เห็นแบบฟีดแบ็กเห็นอะไรอย่างนี้ของแบบแฟนๆเยอะมากก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ซัพพอร์ตแล้วก็ติชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอย้อนกลับไปโมเมนต์แรกที่เราเริ่มต้นอาชีพนี้หน่อยมันมีโมเมนต์ไหนที่เราเป็นนักแสดงมาแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยโมเมนต์นี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราหลงรักการแสดงอะมีไหมคะถ้าย้อนกลับไปตอนแรกๆเลยอะที่ทำให้หลิงหลงรักการแสดงคือตอนที่ยังไม่เริ่มถ่ายละครเป็นช่วงที่มาเขาเรียกว่ามาเทรนไหมหรือว่าเป็นเวิร์กอันนี้เรียน acting class ของช่องใช่เขาก็จะจับนักแสดงเพิ่งเซ็นเขาจะมาจับด้วยกันมาเรียนด้วยกันแล้วหลิงก็รู้สึกว่าการที่เห็นคนอื่นแสดงออกมาโดยที่เราอยู่ข้างหน้าเรามองอะเรารู้สึกว่ามันมีเสน่ห์มากเลยอะใช่แล้วบางอย่างที่เราทำไม่ได้อะแล้วเรารู้สึกว่ามันท้าทายแบบเขาทำได้ยังไงอะมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดหลิงไปว่าฉันอยากทำให้ได้แบบนั้นใช่ค่ะแล้วมีจุดที่รู้สึกว่าเราทำได้แบบนั้นส่งไปอย่างที่เราต้องการได้หรือยังคะตอนนี้ก็มีค่ะแต่ว่าสำหรับหลิงก็ยังรู้สึกว่ายังมีหลายอย่างที่ยังท้าทายสำหรับหลิงมากค่ะอ๋อค่ะคือจริงๆก่อนที่ออมจะมาเซ็นช่องออมเคยเล่นซีรีส์มาเรื่องนึงแล้วเหมือนตอนนั้นเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบวงการบันเทิงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าเราจะโตมากับแม่ก็ตามเราก็ไม่เคยได้ไปกับแม่อะไรอย่างงี้เนาะแต่หมายถึงพอมันเวิร์กช็อปพอมันสนิทกับคนในกองอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราได้แบบลองแสดงดูจริงๆอ่ะคือมันเร็วมากทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากอ่ะซีรีส์เรื่องแรกของออมอ่ะ
ออมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอเล่นแล้วมันแบบมันสนุกอะมันเหมือนแบบต่อไปจะมีอะไรนะอะไรประมาณนั้นมันเลยเป็นแบบเหมือนโกประจำวีกอะว่าแบบวีคนี้ฉันจะไปถ่ายละคร3 วันที่หัวหินฉันมีความสุขอย่างเงี้ยนึกออกว่าคือเรื่องแรกไปถ่ายต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันคือความชอบอะตอนนั้นอะมันก็เลยแบบน่าจะเป็นเพราะสิ่งเนี้ยได้เริ่มทำแล้วก็รักมันอะไรเงี้ย บางคนอาจจะมองว่าแบบความสำเร็จของหลิงออมอ่ะมันมีความชั่วข้ามคืนนิดนึงอยู่ดีๆเราก็แบบเหมือนหันมาอีกทีเราก็เห็นหน้าบิลบอร์ดแบบเต็มไปหมดแล้วแต่ถ้าเกิดใครดูละครมาก็จะเห็นว่ามันจะมีโค้งที่แบบอย่างออมมีช่วงหนึ่งที่เราเปิดช่อง3แล้วเราเห็นหน้าออมเรื่อยๆทุกเรื่องเลยอะ ส่วนพี่หลิงก็จะแบบในละครเย็นเล่นเป็นแบบมักกะลีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นนักแสดงไม่ถนัดภาษาไทยที่เล่นละครย้อนยุคเยอะมากๆคนนึง ใช่ อยากให้เล่าถึงแบบเหมือนความพยายามกว่าแบบดักแด้จะเป็นผีเสื้อเหมือนที่เห็นทุกวันนี้หน่อยได้ไหมคะ อุ้ย ได้ค่ะ อันนี้มีคำตอบอันนี้มีคำตอบอันนี้ไม่แบบไม่เบลอ นี่คิดมาจากบ้านแล้ว ไม่ใช่แต่ว่าแบบเหมือนมันเป็นสิ่งที่เคยคิดมั้ง อ๋อ คือจากดักแด้มาเป็นผีเสื้อจะบอกว่าทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเร็วมากเลยอะแล้วเราแทบไม่ทันคิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเราแค่โฟกัสกับงานที่เราได้รับมาให้แบบให้ดีที่สุดเต็มความสามารถเราที่สุดที่แบบ physically และ mentally เราจะรับได้นึกออกไหมแล้วก็รู้ตัวอีกทีก็ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่แล้วก็ปึ้งแบบเป็นอย่างที่พี่เล่าอะมันเร็วมากเลยอะสำหรับหลิงเนาะค่ะเส้นทางของหลิงก็จะแปลกๆหน่อยแบบเดินทางมาไกลจากที่บ้านเกิดแล้วก็บินมาได้ยังไงก็ไม่รู้แล้วก็อยู่ต่างจังหวัดด้วยก็เดินทางมากรุงเทพหลิงว่าถ้าไม่ได้มีโอกาสหลิงก็คงไม่ได้มาอยู่กรุงเทพแล้วก็ไม่ได้เป็นนักแสดงหลิงว่าเส้นทางนั้นมันยาวมากเลยนะคือตั้งแต่ก่อนจะมาเล่นละครหลิงเรียนภาษาไทยหนักมากแล้วก็เรียนการแสดงหนักด้วยละครของไทยมันมี culture ที่อยู่ในนั้นมีซับที่อยู่ในคำพูดอะไรอย่างเงี้ยหลิงใช้เวลาเรียนรู้แต่ละเรื่องแต่ละตัวละครค่อนข้างที่จะนานมากวิธีการทำงานหลิงมองว่ามันไม่ได้แบบว่าวุบวับชั่วข้ามคืนขนาดนั้นพอเสร็จตัดเดี้ยอะไรนะตัดแด้อะไรนะ ดักแด้คือหนอน ดักแด้หนอนผีเสื้อ ไอ้หนอนของหลิงหลิงเป็นหนอนอยู่นานมากๆ เนี่ยจนถึงตอนเนี้ยจริงๆเราก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผีเสื้อนะใช่ก็ยังมองว่าตัวเองเป็นหนอนอยู่ แต่เป็นหนอนที่โตขึ้นมา ใช่อาจจะอ้วนขึ้นมาหน่อย จากเล็กๆอ้วนขึ้นมาหน่อยคือหลิงก็ยังคงซึมซับอะไรต่างๆจากคนที่ทำงานจากรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเห็นบิลบอร์ดอะไรต่างๆก็จริงแต่หลิงก็ยังไม่ได้มองว่าตัวเองเป็นผีเสื้อขนาดนั้นใช่ งั้นถ้าเกิดใครอยากเห็นพี่หลิงเป็นผีเสื้อก็ต้องติดตามดูต่อไป ใช่ แต่ว่าเห็นด้วยกับพี่หลิงงั้นขอตอบว่าตัวเองก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นผีเสื้อเหมือนกันแต่หมายถึงแบบแค่ผ่านอะไรมาเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้รู้สึกแบบคือเราสามารถเติบโตได้อีกอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึก แน่นอนว่าชื่อเสียงมาพร้อมความคาดหวังเนาะมันมีความคาดหวังที่เรามีต่อตัวเอง ความคาดหวังที่คนอื่นมีกับเรา มุมมองต่างๆ ที่เข้ามาหาเราอย่างเงี้ยค่ะเรา manage สิ่งเหล่านั้นยังไงให้เราแบบยังมีความเป็นตัวเองแล้วมีความเป็นตัวตนของเราอยู่ ทำให้เต็มที่จริงๆแบบออมเป็นคนที่ไม่ค่อยขีดเส้นอะไรเลยไม่ว่าจะเป็นแบบเป้าหมายหรือแบบการทำงานอะไรคือไม่มีขีดเส้นเลยเลยเพราะฉะนั้นแบบคาดหวังหรอคนอื่นเขาคาดหวังก็เราทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่ได้รับมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าผลมันจะออกมาเป็นยังไงออมก็รู้สึกว่าเราจะรู้สึกไม่เสียดายมันแค่นั้นเองค่ะ จริงๆหลิงก็ไม่รู้ว่าคนอื่นคาดหวังอะไรหลิงจาก ใช่ หลิง มันไม่รู้เราก็เลยไม่แบบไม่ได้คิดเลย คือหลิงรู้สึกว่าหลิงได้เป็นตัวของตัวเองมาตลอดอาจจะด้วยที่ว่าเราไม่ค่อยเล่นโซเชียลแล้วเราก็รู้ว่าแกนของเรามันคืออะไรไม่ว่าจะเป็นการทำงานชีวิตส่วนตัวหรือว่าอะไรใดๆหลิงก็จะมีแกนของหลิงอยู่เสมอมีเหตุผลของหลิงมีมุมมองวอลลุ่มที่หลิงให้ใช่เพราะฉะนั้นหลิงรู้สึกว่าการที่หลิงออกมาสู่คนที่มองเห็นหลิงมากขึ้นเขาอาจจะเติบโตไปกับหลิงด้วยกันใช่เพราะฉะนั้นหลิงก็คือเรียนรู้ทุกวันก็คือหลิงก็เรียนรู้จากคนอื่นมาเป็นหลิงที่มีอะไรเพิ่มขึ้นมาแต่ว่าแกนของหลิงก็ยังคงเดิม
ก่อนหน้าจะมาสัมภาษณ์เราก็แอบไปรีเสิร์ชมาแบบไปดูรายการเก่าๆที่เคยสัมภาษณ์กันมาอะค่ะออมเคยพูดว่าไม่เคยทะเลาะกันเลยตอนทำงานมา มันเป็นไปได้ยังไงอะคนทำงานด้วยกันเป็นไปได้ใช่ไหมคะ อัปเดตล่าสุดนะน่าจะปีกว่าแล้วไหมที่ให้สัมภาษณ์ ใช่ อัปเดตล่าสุดผ่านมาอีกปีกว่าก็ยังไม่ทะเลาะกัน มีเคล็ดลับไหมคะ ไม่มีอ่ะมีไหม เคล็ดลับบอกช่างมันให้เยอะ ใช่ช่างมัน ๆเพราะว่าช่างมันเธอะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แต่ว่าออมว่าเราไม่มีเรื่องต้องทะเลาะกันด้วยอะไปถึงน่าจะโดยเนเจอร์ของพี่หลิงด้วยเขาเป็นคนยอมคนแล้วออมก็ยอมคนแบบเป็นคนอะไรก็ได้เขาเป็นคนที่แบบง่ายๆชิวๆคุยได้หมดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยออมก็เลยรู้สึกว่ามันเลยไม่ยากสำหรับเราเลยที่จะแบบอยู่ด้วยเคยได้ยินคำนี้ป่ะที่แฟนคลับบอกว่าน้องออมให้พี่หลิงทำอะไรพี่หลิงก็ทำอ่ะก็เป็นอย่างนั้นอะแบบพี่หลิงมาเต้นเป็นเพื่อนหน่อยจิก็ได้ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยมันเลยแบบมันอยู่ด้วยกันได้มันสนุกมันเหมือนคนที่สนิทกันมากๆอะนึกออกว่าใช่ จริงๆหลิงเป็นคนที่เหมือนให้บรรยากาศการทำงานแบบที่ดีมันสำคัญอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลิงก็พยายามเรียนรู้จากคนรอบข้างเนาะอย่างน้องออมก็จะมีวิธีการทำงานแบบน้องออมหลิงก็จะมีวิธีการทำงานแบบหลิงแค่ให้เกียรติวิธีการทำงานของแต่ละคนเฉยๆเราให้เกียรติกันเราตามใจกันเราก็จะอยู่ด้วยกันได้ดี ใช่ค่ะ อยู่ด้วยกันมาถ้าเกิดนับตั้งแต่แบบวันที่เริ่มทำงานน่าจะ600กว่าวันได้แล้ว ถ้าเกิดพูดเป็นจำนวนตัวเลขก็จะรู้สึกว่าเยอะมาก ค่ะใช่ใช่ใช่ มีอะไรที่แบบเรียนรู้จากคนข้างตัวบ้างไหมคะที่แบบอุ๊ยเป็นเลสเซ่นที่ดีมากเลยที่เราแบบเรียนรู้มา ก็มีออมสังเกตพี่หลิงอะพี่หลิงจะเป็นคนที่รอบคอบ จริงเหรอ รู้ถึงสภาพแวดล้อมอยู่ตลอดเวลาคือมีสมาธิคือเป็นคนมีสมาธิมากเชื่อสิเหมือนเขาไม่มองแต่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมเนี่ยสมมติออมมองกล้องอยู่อย่างงี้ใช่เนี่ยแต่ออมเห็นแม่นั่งอยู่ห่างตานะอะไรอย่างเงี้ยออมไม่รู้พี่หลิงเป็นหรือเปล่าแต่ออมรู้สึกว่าพี่หลิงเป็นอย่างนั้นเป็นปะ ก็เป็นนะใช่ เป็นคนระแวดระวังมีสมาธิใจเย็นก็พยายามทำให้ได้ ของหลิงอะค่ะหลิงรู้สึกว่าน้องออมเป็นคนที่เหมือนกล้าทำอะเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้าท กล้า จริง ทำใช่คือแม้เป็นสิ่งที่ตัวเองกลัวแต่ว่าเพื่องานอะก็สู้พร้อมสู้แบบเอาว่าลุยอะไรอย่างเงี้ยหลิงรู้สึกว่าหลิง appreciate น้องจุดนี้มากๆ เหตุการณ์นั้นคืออะไรแอบถามได้ไหมคะที่บอกว่ากลัว ก็จะมีแบบไปขึ้นเครื่องเล่นอะไรอย่างเงี้ย ขึ้น ที่แบบว่า roller coaster จริงๆเขาไม่ขึ้นก็ได้นะพี่นายก็ให้น้องออมเลือกว่าขึ้นหรือว่าไม่ขึ้นแต่ว่าน้องออมก็เลือกที่จะขึ้น เราเป็นไงคะเล่นโรลเลอร์โคสเตอร์นั้น ครั้งเดียวก็พอ ำครั้งแรกและครั้งเดียวพอ ใช่ส่วนคนสนุกนี้ คือมันมีรูปด้วยนะ มันมีรูปที่แบบพี่หลิงแบบเฮ้แล้วเอาแบบ อย่างเงี้ย คือไม่ไหวแล้วอะตอนนั้นอะ โอ้ยแต่นับถือมากนะเพราะเราเป็นคนกลัวโรลเลอร์โคสเตอร์ไม่เคยมีครั้งแรก เราไม่ต้องมีก็ได้ชีวิตเราไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น ใช่ชีวิตเราไม่ต้องตื่นเต้นขนาดนั้น เข้าใจ โอเคค่ะ จากวันแรกที่เปิดตัวใน IG คุณดิว3 พฤศจิกายน 2566 หลิงออมขยับจากงานมีตติ้งครั้งแรกอะค่ะ 2,000 ที่นั่งที่ไอคอนสยาม เดี๋ยวจะมีมีตติ้งครั้งใหญ่ 12,000 ที่นั่งที่ Impact Arena รู้สึกเป็น โอ้ ยังไง my บ้าง god หนูเพิ่งดูว่ามัน12,000 ที่นั่งนั้นน่ะ ใช่มัน12,000 ที่นั่ง ว้าว โอ้ my god มันเป็นเหมือน big challenge สำหรับ introvert ทุกนี้คือหลิงยังจำได้เลยว่าวันแรกที่แฟนมีตอะหลิงครั้งแรกที่หลิงเข้าไปในฮอลล์แบบโห มันใหญ่มากเลย แค่ เนาะ แค่เก้าอี้เปล่านะหลิงยังใจแบบว่าตุ๊บแบบขนลุกเลยอะตอนนั้นที่เห็นว้าวมันช่างเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย ไม่กล้าคิดว่า 12,000 ที่นั่งมันจะยังไง พอฉันรู้ว่า ใช่ 12,000 ที่นั่งฉันก็ขนลุกเนี่ย ฉันเพิ่งรู้ว่ามันใหญ่ขนาดนั้นคือรู้ว่า Impact ใหญ่แต่ไม่รู้ว่า 12,000 แล้วก็ขนลุกด้วยตอนเนี้ย แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยทำอ่ะหมายถึงว่าไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้นในชีวิต อยากทำให้เต็มที่อ่ะนี่แอบกังวลใจ แล้วอีกกังวลใจก็คือส่วนตัว ส่วนตัวกัน 12,000 ที่นั่ง คือถ้ามีคนถ้าแฟนๆดูอยู่ก็จะรู้ว่าหลิงเป็นคนที่แบบว่าร่างกายปฏิเสธร้องเพลงแล้วก็เต้นสุดๆ คือหลิงสามารถหมุนร่างกายได้ แต่ว่าหน้าตายแบบว่า
จิตลอยกลับบ้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเพื่องานนี้หลิงก็จะแบบว่าหลิงอยากให้สมมติอันนี้เป็นครั้งเดียวในชีวิตหลิงก็อยากทำให้มันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย แม่ก้อยยกนิ้วอยู่อย่างนี้นะคะ ก็อาจจะยกให้น้องออมก็ได้ ให้น้องออมหมุนร่างกาย ไม่หรอกคือออมเชื่อว่าพวกเราจะเต็มที่มากเพราะนี่ส่วนตัวก็คือตื่นเต้นตั้งแต่ยังไม่รู้ว่า12,000ที่นะคือตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันยิ่งใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมัน impact อะไรประมาณนั้นนะคะเราก็อยากจะput effort คือเหมือนใส่ความทุ่มเทไปเต็มที่อ่ะนึกออกไหมแบบอยากจะแบบเต้นสะบัดไปเลย มีใบไหมคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเท่าที่เล่าได้ special guest จัดวันเลิศ มีคนที่หลิงชอบมากมาคนหนึ่งค่ะ ไม่บอกอันนี้ยัง ไม่รู้หรอใช่ โอเคงั้นก็เข้าใจถูกละ อยากรู้ด้วยเลยอ่ะ ก็หลิงเชื่อว่าคนนั้นทุกคนอยากเจอ จริงไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ เขาดังมากๆค่ะ กลับมาที่โอลิวนิดนึงนะคะ ผลงานที่ 2 ใกล้จบแฟนๆถามถึงอันต่อไปแล้วเพราะไม่มีใครอยากให้ขาดช่วง ว่าบทบาทต่อไปอยากจะเล่นอะไรถ้าเลือกได้ อยากลองคาแรคเตอร์ที่มันต่างออกไปบ้างเนาะ ใช่ใช่ใช่อยากเล่นคอมเมดี้อ่ะจริงๆ คือใจอ่ะอยากเล่นคอมเมดี้ คอมเมดี้แค่ไหนคะ แบบตึงโป๊ะอย่างนี้เลยไหม เนาะ อยากเล่นเหมือนแบบ คอมเมดี้ก็ยากนะมันมีจังหวะใช่ อยากเล่นเหมือนเนี่ยน้ำตากับมาเทพ อ๋อ บทไหนคะ ดีดีอยู่แล้ว ขอลองนิดนึงได้ไหม พี่ชาวี่ค่ะแล้วพี่ชาวี่จะใส่สูทลงมาทะเลทำไมอะไรเอ้ยนั่นมันชลลี่นี่ใช่ป่ะ ชนลี่ ชนลี่ เอ้ยแต่ว่าดีๆก็เรียกพี่ชาวี่ พี่ชา ชาวี่ค่ะ พี่ชาวี่ค่ะอย่างเงี้ยอยาก ที่เขาได้นั่นเนี่ย ใช่ฉันรู้เธอเสร็จ เมื่อกี้ TikTok พี่ชาวี่แบบพุ่งออกมาเลยอ่ะ ไม่ใครอยากเป็นอารยาบ้างเหรออารยา อารยาก็เล่นได้แล้วเนี่ยให้คนเนี้ยเป็นชลลี่ และนี่เป็นอารยา แคสแล้วเรียบร้อย เคยดูเปล่า แวบ เดี๋ยวเขาส่งให้ดู มีคอมเมดี้ในใจไหมคะ เป็นแนวในใจที่หลิงอยากเล่น ๆไม่มีเลยอ่ะ เราเล่น คือใครมีมุมมองที่แบบว่าอยากเห็นหลิงเป็นยังไงอ่ะหลิงก็พร้อมที่จะเล่นเลย เปิดรับงานนะคะ เปิดรับงาน เปิดรับงานติดต่อตุ๊ดนะคะ ครับผม การเป็นนักแสดงมันจะมีคำพูดเสมอว่ารักษาทั้งฝีมือและ reputation ของตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องยากกว่าที่จะได้มันมาอะไรเงี้ยเรามีมุมมองกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง แต่ออมว่ามันยากพอๆกันเลยนะ อืม หมายถึงแบบคือกว่าจะมาถึงจุดนี้ออมก็ไม่ได้บอกมันสูงมากหรืออะไร แต่ว่ากว่าพวกเราจะมาถึงจุดนี้มันก็ยาก แล้วเท่าที่ฟังคุณแม่มาอย่างเงี้ยเราก็ดูแบบรอบตัวในการรักษาไว้อะในการเมนเทนไว้มันก็ได้มันก็ยากอะไรอย่างเงี้ย มันยาก หนู ใช่ค่ะ ว่ามันยากพอๆกันเลยนะ แต่ อะไรอย่างเงี้ย เราแค่ไม่เคยคิดถึงว่ามันยากหรือว่ามันง่าย ก็คือเราก็ยังคงเป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็คือหลิงมองว่าการที่มาแล้วไปอ่ะมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะอยู่กับใคร มันขึ้นอยู่กับว่าณตอนนั้นน่ะเราสามารถมอบอะไรให้กับคนติดตามมากกว่า นี่เป็นสิ่งที่หลิงมองมากกว่า แต่ว่าคือหลิงเข้าใจว่าทุกๆคนมันก็จะมีขึ้นแล้วก็ลงเราก็แค่ยอมรับมัน แล้วก็ enjoy ช่วงนั้นใช่เพราะมันจะผ่านไปไวมากยิ่งยุคนี้หลิงรู้สึกว่ามันไปไวมากเลยใช่แต่ถ้าเขายังอยู่กับเราก็แบบ super appreciate สิ่งนั้น ใช่เช่นกัน เท่าที่ไปฟังสัมภาษณ์มาคือตั้งแต่ตอนแรกอะทั้งพี่หนิงทั้งน้องออมเนาะมีเป้าหมายว่าจะไปในระดับเอเชียตอนนี้มันเกินเอเชียไปสู่ระดับโลกแล้วมี next goal ไหมคะ ยังไม่ระดับโลกเลย เอาก็ไปงานไปนู่น เลยค่ะ มันร่วมงานไงเราแบบยังมองว่าพวกเราสามารถไปเราจะต้องไปให้ได้ครับมันก็เป็นโกเล็กๆเนาะหมายถึงแบบเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปไกลและสูงได้ถึงไหน แต่ว่าเราก็ตั้งโกไว้ไม่เสียหายอะไรอย่างเงี้ยก็อยากเล่นหนังอยากได้รับบทที่มันแบบท้าทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบในไทยหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย อยากเล่นหนังฮ่องกงคือก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาวูงเรื่องแบบว่าเหมือนเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยไปจับคนขายยาเป็นฟิลสืบสวนสอบสวนใช่ ขยับจากบริการมาเป็นตำรวจสาวฮ่ นั อง ก กง สืบก็ได้เป็นนักสืบอะไรอย่างเงี้ย ม
หน่วยลับก็น่าสนใจนะคะ เราหมดคำถามแล้วเนาะแต่เราจะมีช่วงถามไวตอบไวอยู่ ค่ะ นิดนึงค่ะ เนื่องจากละครชื่อเพียงเธอก็เลยมีคำถามว่าอยากบอกอะไรถึงเธอคนนี้ เดี๋ยวเราจะพูดชื่อแล้วก็เดี๋ยวจะให้บอกข้อความ ได้เลย ที่อยากบอกถึงคนคนนั้นนะคะ เริ่มที่น้องออมก่อนค่ะ ได้ให้น้องออมก่อน อยากบอกอะไรถึงคุณดิวค่ะ คุณดิวเหรอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ดิวรวมถึงทีมงานทุกๆคนด้วยที่แบบให้โอกาสออมตั้งแต่วันแรกที่แบบมาแคสอะไรอย่างเงี้ยจนทำให้มีคนรู้จักเราเยอะค่ะ อยากบอกอะไรถึงแม่ก้อยค่ะ อุ๊ย ต้องขอบคุณชีคนนั้นมากเลย เขาเป็นเพื่อนสนิทฉันเอง นอกจากแม่แล้วก็เป็นเพื่อนสนิทด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเขาก็อาจเกิดอาการแบบ mentally breakdown อะไรอย่างเงี้ยในบางครั้งหมายถึงมันเป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับมนุษย์อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีแม่ก็เหมือนขาดเพื่อนสนิทไปคนที่แบบพูดทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะและอย่างแม่ดูแลเราในทุกๆด้านด้วยไว้ใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย ดำม่วงค่ะ จำม่วงเหรอ ฉันไม่มีพวกเธอฉันก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันนะ ต้องขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตออมมาตลอด แล้วก็เป็นอีกหนึ่งที่เป็นเพื่อนเรามาตลอดเหมือนกันนะหนูมองว่าเขาเหมือนแบบครอบครัวที่แบบใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าเราจะทำอะไรเขาก็จะคอยซัพพอร์ตเราตลอดรักนะจ๊ะดาวม่วง ไม่ใช่แค่ดาวม่วงนะคะ แต่ว่าไข่เจียวด้วยไข่เจียวนี่ก็จะเป็นมาตั้งแต่รุ่นแรกเนาะก่อนที่จะมีด้อมม่วงอะไรเงี้ยก็จะมีแบบคนที่คอยซัพพอร์ตเราตั้งแต่เรายังแบบเป็นดาราตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ยังเล็กอยู่ก็ยังอยู่ด้วยกันนะคะเราจะไม่ตัวใหญ่ไปมากกว่านี้หมายถึง หมายถึงอะไร แป๊กว่ะ ไม่แป้งไม่แป้ง โอเคแล้วนั่นแหละค่ะต้องขอบคุณทั้งด้อมม่วงแล้วก็ไข่เจียวที่แบบอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยนะคะ ครับผม สุดท้ายอยากบอกอะไรถึงพี่หลิง ไม่รู้สึกอะไรน้องออม ไม่อันนี้รู้สึก โอเค คือจะบอกว่าเขาเป็นกำลังใจในการมาทำงานรู้ปะเวลาไปทำงานคนเดียวอ่ะจะแบบเหมือนไปโรงเรียนแล้วเพื่อนสนิทไม่มาเคยเป็นปะ เคย เธอเคยเป็นปะ ไม่เคย เขาเป็นแบบสังคมอ่ะแล้วแบบแล้วเวลาทำงานคนเดียวเขาจะแบบเหงาเหมือนไม่มีคนคุยด้วยอ่ะ อ๋อ แล้วแบบเวลามีเธอมันจะแบบมันจะเหมือนมีเพื่อนคุยตลอดเวลาแบบมีอะไรแล้วก็เธอเนี่ย นายขี้เมาแล้วฉันก็นั่งฟัง นึกออกใช่ไหมแล้วมันคืออย่างนั้นนะแล้วมันเหมือนแบบมันเป็นส่วนสำคัญที่แบบในการที่คนเรามันมี motivation บางอย่างอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีต่อการทำอะไรสักอย่างอ่ะแล้วแบบ motivation ของการทำงานเราคือแบบไปหาพี่หลิงไปเมาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกว่ามันสนุกอ่ะไม่ว่าจะเรื่องอะไรเราก็จะแบบคุยกับเขาอ่ะมันสบายใจต้องขอบคุณ หลิงแต่ว่าหลิงไม่ค่อยหมายถึงว่าหลิงจะพูดสั้นๆน่ะนางหลิงก็ไม่รู้ว่านางจะสนุกไหมแต่เราก็จะแบบ สนุกเปิดเผยที่นี่เลยสนุก จริงเหรอ มันรู้สึกแบบใช่ไหมเธอใช่ไหมนี่แล้วพี่หนิงก็จะตอบแค่อ๋อเนอะใช่ จริงปะเนี่ยเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิอย่างเงี้ยพี่หนิงว่าอย่างเงี้ยนั่นแหละต้องขอบคุณจริงๆที่แบบพี่หลิงแบบเกิดมาเป็นพี่หลิงแล้วแบบเป็นธรรมชาติแบบนี้ทำให้เราแบบ อยู่ด้วยกันได้จนถึงปัจจุบันนึกออกว่ามีความสุขมากเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับตลกอ่ะค่ะ สุดท้ายของ สุดท้ายสำหรับน้องออมนะคะ มีอะไรอยากบอกถึงตัวเองไหม เอ้ยไม่ถนัดเลยอ่ะไม่พูดได้ปะ ได้ ก็โอเคแบบว่าโอเคจะดูแลตัวเองดีๆจุ๊บๆรักออมแล้วจ้าไม่พูดหรอกไปเลยค่ะ โอเคค่ะ ข้ามไปที่พี่หลิง มีอะไรอยากบอกถึงคุณดิวไหมคะ พี่ดิวเหรอ ก็ขอบคุณที่เอ็นดูหลิง คือจริงๆต้องบอกว่าพี่ดิวเหมือนมามี่อีกคนนึงเลยที่ดูแลหลิงอะไรเงี้ยเอ็นดูหลิงตลอด แบบว่าชอบพูดเนี่ยพี่ยังจำตอนที่หลิงอะไปนั่งมอเตอร์ไซค์ไปทำงานตลอดเลยนะ แล้วหลิงก็รู้สึกว่าประทับใจพี่ดิวมากๆไม่ใช่แค่กับหลิงนะเขาแบบเหมือนใส่ใจทุกคนเด็กทุกคนที่อยู่ในช่องชายก็รู้สึกว่าขอบคุณครับพี่ดิว ค่ะ คนต่อมานะคะอยากบอกอะไรถึงพี่แหม่ม
พี่แหม่มพี่แหม่มแข็งแรงมากเลยอะ ต้องขอบคุณพี่แหม่มคือพี่แหม่มจะเป็นคนที่เหมือนคอยอยู่คือเห็นอย่างนี้พี่แหม่มเขาแข็งแรงมากจริงๆอะ พี่แหม่มแอบมองอยู่ตรงนั้น ใช่พี่แหม่มอยู่แล้วเขาแข็งแรงมากเขาเป็นคนที่สามารถแบบว่าเขาเป็นคนที่หลิงว่าถ้าหลิงอะเป็นบริษัทละหลิงก็อยากได้คนแบบพี่แหม่มมาทำงานในบริษัทหลิงควองอะไรอย่างเงี้ย พี่แหม่มกรีดเลือดออกมาเป็น3 สีทั้งสาม หลิงยังจำเหตุการณ์หนึ่งที่แบบตอนนั้นอยู่เวียดนามเหมือนพี่แหม่มโดนคือใครก็ตามที่โดนกาดดันอะหลิงไม่เคยเห็นใครสักคนที่สามารถเด้งกลับมาได้ พี่แหม่มเป็นคนเดียว คือเป็นคนที่แบบว่าหลิงไม่ห่วงเลยใช่แล้ว เขา เขา อ ก็ ยู่ได้แน่นอน เขาแข็งแรงมากแล้วหลิงก็รู้สึกว่าพี่แหม่มดูแลหลิงดีมากเลยก็ต้องขอบคุณพี่แหม่มมากๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่กับหลิงตลอดไปนะคะ โอ้ยน้ำตาไหลเพราะว่าตอนแรกที่พวกพี่แหม่มเป็นคนแข็งแรงมากคิดว่าแบบจิตใจแข็งแรงของไม่ physically she's strong bro physically strong ใช่เพราะว่าหลิงจะเป็นคนที่ห่วงคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะใครที่แบบกลุ่มเดียวกันที่ไปด้วยอะไรเงี้ยหลิงจะมีความ awareness แล้วหลิงรู้สึกว่าคนนี้แหละผู้จัดการหลิงเขาแข็งแรงมาก โอเคค่ะ ต่อไปมีอะไรอยากบอกถึงน้องออมค่ะ น้องออมก็ขอบคุณน้องออมมากๆเลยนะที่หลิงก็รู้สึกเช่นกันที่ทำงานกับน้องออมสนุกมากมันก็จะมีวันที่แบบว่าสมมติออกอีเวนต์เดี่ยวหรือว่าออกอีเวนต์คู่มันก็จะมีความรู้สึกที่ต่างกันเวลาออกอีเวนต์คู่ก็จะรู้สึกว่าเหมือนมีสีสันขึ้นมา ใช่เหมือนน้องออมก็เป็นอีกเฉดหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตของหลิงหลิงก็รู้สึกว่าดีใจที่คอยมาเมาส์กับหลิงควองถึงแม้ว่าหลิงควองจะอินโทรเวิร์ตไปหน่อย คือทำงานเดี่ยวหรือคู่อะสนุกหมด แต่ถ้าแบบมี ใช่ เธ หมาย อ ถึง มัน ว่า จะมันกว่า มันจะเป็นอีกเฉดหนึ่ง ใช่ ใช่ก็จะนั่นแหละแล้วหลิงก็ยังคงรู้สึกว่ายังคงอยากจับมือไปด้วยกันยังคงแบบว่าเป็น best buddy สำหรับหลิงก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ยินดีค่ะ คุณพี่ ค่ะ อยากฝากอะไรถึงด้อมม่วง ด้อมม่วงก็จริงๆอยากขอบคุณทั้ง3ด้อมเลยไม่ว่าจะเป็นด้อมม่วงออมเลดหรือว่าเป็น Angel Garden ที่คอยอยู่กับเราเพราะว่าคือทั้ง3ด้อมอ่ะมันคือกำลังใจของพวกเราเลยใช่ไม่ว่าจะเป็นน้องออมหลิงออมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งหลิงรู้สึกว่ามันก็ทำให้หมายถึงว่ามันคือพลังเนาะที่มอบให้เราก็รู้สึกขอบคุณแล้วก็รักนะคะที่ทุ่มเทให้กับทุกงานที่คอยซัพพอร์ตแล้วก็คอยเหมือนปกป้องเราอ่ะคือตั้งแต่ใจซ่อนรักมาก็มีคนรู้จักมากขึ้นแล้วเขาก็กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่รักเราแล้วก็คอยปกป้องเราซัพพอร์ตเราให้กำลังใจเราเสมอก็ต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาค่ะ ขอบคุณทั้ง3ด้อมเลยนะคะ โอเคค่ะ สุดท้ายอยากฝากอะไรถึงตัวเองคะ อยากฝากอะไรถึงตัวเองเหรอคือสิ่งที่หลิงพูดอะจริงหลิงคนที่ฟังอะหลิงอยากให้ทุกคนแบบรักตัวเองแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากคือคนเรามันจะมักลืมขอบคุณตัวเองเสมอเราจะชอบขอบคุณคนรอบข้างที่พาเราไปถึงจุดนั้นแต่อย่าลืมว่าถ้าตัวเองอะไม่ก้าวไปไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่ก้าวผ่านความกลัวลงมือไปทำไม่พอนะยังต้องอดทนจนถึงทุกวันนี้เรียนรู้อดทนอยู่กับมันอยู่กับปัญหาอยู่กับความเครียดต่างๆก็ตามจนถึงทุกวันนี้ก็รู้สึก appreciate ที่ผ่านมาหลิงอยากให้ทุกๆคนมีความรู้สึกนี้แล้วก็ถ้าใครที่ยังสับสนหรือว่ามันยังอยู่ในโปรเซสที่ถึงจุดหมายปลายทางหลิงก็อยากเป็นเพื่อนคนนั้นก็นั่นแหละค่ะ ข
โอเค จบแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ